ซื้ออะไรแบบเอาละเริ่มเมาอีกแล้วด่าผัวแหละผ้าพันคอชอบอย่างเงี้ยเราจะโดนเมียด่าตลอดเราจ่ายตังค์เพื่อเป็นคนแรกร้องอย่างนี้ลูกก็จะนั่งแล้วลูกเหมือนเล่นพาราชูตตลอดใช่แล้วเราก็แบบไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำสอนของเรื่องนี้แล้วอ่านไปแล้วก็แบบไม่ใช่นะคินกินนะกินอะไรก็จะได้เป็นกาแฟดริปได้กลิ่นกาแฟใช่ไหมครับลูกหน่อยในห้องนะคะวันนี้เราจะมาทำ EP ยังไงพ่ออีกแล้วจ้าเพราะว่ายังไงพ่อ EP ที่แล้วคือฟีดแบ็กดีมากคือมาเทคโอเวอร์ช่องช่องเราใช่ก็เป็นช่องของเราอยู่แล้วไงก็แบ่งได้ก็คือเริ่มรู้สึกแล้วว่าคนไม่อยากดูเราแล้วคนอยากดูผู้ชายมากกว่าวันนี้ก็เลยจัดให้อีก EP หนึ่งนะคะเพราะ EP ที่แล้วก็อธิบายไปแล้วว่าแบบรีวิวของแม่ๆต่างๆนมฟาร์มนมเครื่องปั๊มนมวันนี้ก็เลยจะเป็นให้พ่อเขารีวิวแกดเจ็ตของเขาบ้างคือจริงๆขอเท้าความนิดนึงอ่ะเบนเขาอยากมีรายการมากพูดเองเขาพูดมากพูดบอกว่าอยากมีอะไรกันมากได้ข่าวว่าแม่เป็นผู้จัดการเอาแค่ 10% พอหัวท้ายปะไม่ใช่อันนั้นท่านเหมือนไม่ถูกต้องเราต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวค่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คืออยากให้มีแบบเป็นสายพ่อรีวิวเนอะคือเขาเป็นสายแกดเจ็ตอยู่แล้วไงเขาชอบอะไรที่มันเป็นแบบที่ไม่ต้องเกี่ยวกับลูกก็ได้นึกออกปะนู่นนี่นั่นชอบซื้ออะไรแบบเอาละเริ่มเมาอีกแล้วด่าผัวแหละผ้าพันคออิเล็กทริกเคยบ่นว่าไปละครไปกองละครแล้วร้อนก็เลยเป็นทันที่ซื้อแบบพัดลมอะไรมาให้อ่ะมันเป็นเหล็กอย่างนี้ใช่ไหมเราใส่เป็นปลอกผ้าเราเสียบปลั๊ก USB แล้วมันจะเย็นซึ่งมันต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลามันต้องมีแบตเตอรี่เสียบปลั๊กตลอดเวลาเคยใช้ไหมไม่เคยซื้อเท่าไหร่ 5,000 กว่าบาทชอบอย่างเงี้ยเราจะโดนเมียด่าตลอดเราจ่ายตังค์เพื่อเป็นคนแรกเสียดายตังค์มากเป็นคนไทยคนแรกเป็นคนไทยคนแรกเผื่อใครแบบมีแฮชแท็กแบบของเบนคิดแฮชแท็กของเบนออกก็ช่วยส่งมาเป็นไอเดียบ้างเราคิดให้อยู่ใช่ปะบิ๊กเบนแกดเจ็ตก็บิ๊กเบนแกดเจ็ตไงเหรอไม่ชอบหรอทำไมเดี๋ยวค่อยไปกินแล้วมีอะไรไหมไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้รีวิวเลยแล้วก็เบนบอกต่อเบนบอกต่ออันนี้จะง่ายๆเบนบอกต่อไม่เอาเบนบอกต่อมันไม่ค่อยแมนอ่ะมันคนตาเหมือนว่าคนตาบอกต่อมันมีขนตายี่ห้อบอกต่อเหรอไม่แบบเบนบอกต่อแล้วแบบเป็นติดขนตาเบนบอกต่อเดี๋ยวลูกมันไม่เคารพแล้วก็ไทยอินขนตาแล้วนะคะเข้าได้นะคะบอกต่อชอบนะคะขนตารับหมดช่วยคิดมาก็อยากทำให้แบบฟีลเป็นเด็กเนิร์ดไอทีอยากรีวิววันนี้ก็จะยกให้เป็น EP ยังไงพ่อของเขาอีก EP หนึ่งนะคะแต่ก็อย่างตามเคยดิฉันก็จะบงการชีวิตอยู่ข้างหลังข้างๆนอกกล้องค่ะผู้กำกับไหมพอก็กองผู้กินไก่5 เดือนจะ6 เดือนแล้วมันแฮปปี้พอลูกเริ่มคอแข็งอ่ะจริงๆจังหวะพอลูกเริ่มคอแข็งมันจะแบบรู้สึกว่าเราจับไม่ต้องทะนุถนอมเท่าเดิมเท่าไหร่แบบเราแบบอะไรอย่างงี้ได้อ่ะแบบไม่ได้โยนแต่แบบเพราะแบบมันก็แบบง่ายขึ้นจะมาเป็นง่ายขึ้นแล้วก็เริ่มแบบยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ยแฮปปี้แล้วก็นั่งดูลูกยิ้มหัวเราะตลอดทั้งวันใช่เอาไอ้นี่ไปติดหัวลูกหมุนได้หมุนตอนนี้เริ่มฝึกนั่งได้เขานั่งเองได้แล้วนะเขานั่งเองเขานั่งอย่างนี้นั่งแบบใช่เหมือนกำลังบาลานซ์ตัวเองพยายามบาลานซ์ตัวเองอยู่อร่อยจนกลางแขนเริ่มต้นน่ารักน่ารักมากจุดที่คิดว่าแบบจะสนุกมากเลยคือเมื่อลูกเริ่มเดินได้เพราะมันเหมือนแบบมันพาไปไหนมาไหนได้อ่ะตีกอล์ฟลูกไปตีกอล์ฟอย่างแรกเลยคือเหมือนมันมีวันหนึ่งก็เหมือนเวลาเห็นคินเขาเริ่มคว้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มใช้มือซ้ายถนัดเราก็เลยพูดกับพี่เนตรแบบเฮ้ยเขาถนัดซ้ายแน่เลยก็ไม่มีอะไรนะก็โทรไปหาป๊าพอบอกปุ๊บ
ไม่เอาอ่ะเอ้าทำไมอ่ะไม้กอล์ฟไอมือขวาหมดเลย คือบ้านนี้คือคิดอย่างแรกก็คือสึก เมื่อไหร่ลูกออกไปตีกอล์ฟได้นะคุณแม่ก็จะไม่สามารถบอกได้เอ้ยเป็นไม่อยู่กับลูกเลยไปตีกอล์ฟอยู่ไหนเดี๋ยวก็ตีกับลูกบังคับว่าอ้าวแม่ไม่อยากอยู่กับลูกเหรอมาตีกอล์ฟด้วยกันสิ นี่บอกแล้วนะเขาบอกว่าถ้าคินเก่งขึ้นมาเขาจะออกจากงานแล้วตามลูกตาม แต่ต้อง ลูก เก่งมากเลยนะ ใช่ไหม ของไทยอ่ะถ้าไปแข่งของไทยของจูเนียร์ต้องมีผู้ปกครองอ่ะเดินตาม มันปล่อยไปกับโปรอย่างเดียวก็ไม่ได้ ไม่แต่ถ้าคิน แต่ก็ไม่รู้ ถ้าคินเขาเกิดแบบถ้าคินเก่งขึ้นมาวันหนึ่งอยู่ยอมปะ ก็ต้องเก่งมากๆไง รอดูเลย2 ขวบ เออ ตอนเนี้ย เอ๊ะ ฝีมือคุณแม่เป็นยังไงบ้าง เก่งแม่เก่งตั้งใจกับการเลี้ยงลูกมาก ถามว่า full time ไหมก็คือถือว่าเป็นแม่ full time เนาะแต่ก็ยังต้องแวบออกไปทำงานด้วยฉะนั้นการบาลานซ์ตรงนี้มันก็ไม่ง่ายแต่เขาก็ทำได้ดีบ่นบ้างแล้วก็เข้าใจ บ้างเหรอพี่คำว่าบ้าง คะแนนคุณแม่กี่คะแนน ให้เต็ม10 ว้าว 5 4 3 2 ให้เขาไง ชิ้นแรกที่จะรีวิว อ๋อโอเค ของชิ้นแรกที่จะมารีวิว คือหน้าที่พ่อมันมีไม่เยอะหรอก นอกจากป้อนนมลูกแล้วก็อุ้มลูกดังนั้นของที่เยอะมากในบ้านคือ baby carrier แบบอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวแรก ตัวอะไรใช่ ๆ เหมือนเด็กยังตัวยังไม่แข็งอ่ะคอยังไม่แข็งนั้นใช้ baby carrier ยังไม่ได้ก็มีตัวแรกเป็นตัวเหมือนช่วยพยุงเป็นอย่างนี้ คาด เป็ เอน เหมื ว อนคาดเอวแล้วก็ เขา มี เรียกว่า ฐา ฮิ น ปซีด ฮิปซีทให้เขานั่งก็คือนั่งเหมือนลดน้ำหนักที่เราต้องแบกอะแล้วก็ให้นมอย่างนี้ได้ป้าเนตก็จะใช้เนี่ยเป็นตัวหลักอ่ะสมมติเราหนีบอย่างเงี้ยเราก็แค่วางเหมือนนั่งอะแล้วเราก็แค่จับอย่างนี้หรือว่าจับอย่างล็อกข้างล่างไว้มันก็จะเบา แต่อันนี้มันดีอย่างหนึ่งที่มันรัดไปตลอดได้มันไม่เกะกะไม่เทอะทะมันบีบแล้วมันพับเก็บ ใช่ เวลารัดเอวอ่ะ มันจะได้แบ รัด บ ไว้เวลาลูกมาก็แป๊ะใช่อันนี้ใช้เยอะมากดีมากแนะน เบเบ้ฟิต ำเบเบ้ฟิต อันนี้ราคาประมาณ 3,900 ใช่ ทีนี้พอลูกโตขึ้นมาใช่ไหมมันสามารถใส่เป็นสแตรปได้ พาลูกเดินอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีแบบ เนี่ยลูกอ่อน อันนี้สำหรับลูกอ่อนใส่ไงวะ อันเนี้ยแอร์ต้องช่วย ใส่แต่อันเนี้ยดีมากใส่เอวก่อนเอวก่อน เอวใช่ใช่มันเหมือนผ้าไม่รู้ผ้านี่แล้วมันก็จะเป็น อันนี้ใส่เข้าไปเลย เหมือนแบบธีมบางระจันอย่างเงี้ยแล้วลูกก็จะแบบเข้าไปนั่งลูกเข้าไปนั่งอย่างเงี้ย แล้วอันนี้มันจะ ประมาณนี้ อันนี้มันจะอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วเขาก็จะ เนี่ย แบบ เราก็รัดอย่างนี้ได้ อันนี้ก็เด็ก เออ อันนี้จับไปข้างหลังสบายเพราะผ้ามันเป็นเมชมันนุ่ม แล้วอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันเบาเซ็กซี่ป่ะ เซ็กซี่มาก บางระจันสไตล์ ไม่เป็นแบบทิปท็อปแบบพอเคอร์อันนี้พอกเน่คือเป็นยี่ห้อที่ดีมากๆของเกาหลี ตอนนี้ไม่ได้ใช้ ใช่ เพราะว่า เขาอึด คินไม่ยอมหันหน้าเข้าแต่คินชอบหันมองนู่นมองนี่ มันดีตรงที่มันแบบมันเบาอ่ะ แล้วมันไม่ร้อนอันนี้อันที่สอง อันนี้น่าจะประมาณ 3,500 อะไรอย่างเงี้ย3,500 3,600ใช่ อันนี้ก็เบาพกง่าย โจทย์ต่อไปคือคินเริ่มชอบหันออกไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช่ไหมเริ่มคอแข็งเริ่มแบบอยากเดินไปนู่นนี่กับเรา มันก็เลยมาเป็น ทีนี้ก็ได้ evolution แบบรัดแบบแข็งหน่อย รัดให้เขาหันออก พอกอันนี้ ของพ่อแม่เหมือนกัน พอกได้เหมือนกัน คือมันก็จะเป็นแบบเรารัดแบบนี้แทน แต่อันเนี้ยมันมีฐานรองนั่ง มันจะเหมือนอันแรก เด็กอะนั่งได้แบบนั่งสบายหน่อย เพราะว่ามันมีฐานเป็นโฟมนิ่ม แล้วเราก็รัดสายเป็นเหมือนเป้หันออกแบบเนี้ยลูกก็จะแบบอย่างนี้ ๆแล้วเราก็แบบเดินทำอะไรของเราได้ก็สบายหน่อย แต่อันนี้มันดีมันก็สามารถถอดได้ คือเราอะสังเกตว่าคินอาจจะแบบยังตัวเล็กอยู่สำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ช่องขาตรงเนี้ยมันเลยเหมือนไปล้างเขาอยู่ น่าจะ อันนี้ใส่ได้แล้ว อันนี้แคบแต่อันนี้แคบอยู่ดูนี่ดินี่แคบแค่นี้ อันนี้ได้แล้ว อันนี้คิดนั่งได้แล้ว แต่อันนี้มันถอดออกมาได้นี่ไงปึ้ง อืม พี่เนทก็จะชอบอันนี้ ได้ใช่ อืม เหมือน แต่อันนี้คือสำหรับพวกแม่ๆที่เพิ่งผ่าคลอด คืออันนี้ตัวอันเนี้ยขอถ้าเปรียบเทียบกันนะ อันเนี้ยพอมันไม่มีตรงข้างล่างอ่ะ พอเด็กนั่งอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะกดลง ตรงเนี้ยจะกดลงที่แผลแอร์คือตอนแรกๆคินไม่หนักมาก มันไม่กด แต่พอคินเริ่มตัวหนัก มันกดลงอย่างนี้
แอร์ก็เลยใช้อันเนี้ยไม่ได้เพราะเจ็บแผลแต่อันเนี้ยก็ไม่ค่อยกด เพราะว่าเหมือนมันมีช่วยรับ มันใหญ่กว่าด้วยแหละ มันใหญ่กว่าแล้วมันรับน้ำหนักมากกว่า ได้ดีกว่า ใช่แต่ถ้าลูกตัวเล็กก็ยังใช้อันนี้ได้ อันนี้พกเน่ราคา อันนี้พวกนี้ก็ทั้งเซ็ตน่าจะมาประมาณหมื่นกว่าบาท ตัว อันนี้ก็ เพิ่ง คล้ายๆกัน อันนี้คล้ายๆกันเพิ่งได้ อันนี้ มา ดีเหมือนกัน ล่าสุดพักป้า แต่อันเนี้ยสำหรับคินอะขาตรงนี้ ๆ มั อั น นนี้กว้างมาก มันกว้าง ถ้าสังเกต เขาก็จะ สังเกตเทียบกับเมื่อกี้อาจจะต้องแบบตัวใหญ่หน่อย แต่อันนี้ที่ดีอย่างหนึ่งคือเขาเป็นระบบไอ้โบอา มันเป็นลวด เหล็ก อะ ลวด คือเพื่อให้รัดใช่ไหมปกติมันก็ต้องเป็นแบบเหมือนผูกเชือกหรือเป็นสายอะไรเนี้ยอันเนี้ยเราหมุน หมุนตรงเนี้ยแล้วมันจะกระชับ หมุนแล้วมันดูดกระชับเข้ามา กระชับมือ ใช่เหมือนรองเท้า ใช่ ก็จะหมุนเอา แล้วเขาก็มันก็จะกระชับเข้ามาก ระชับแล้วก็เหมือนกอดลูก อ่า ดีมากจะบอกว่าอันเนี้ยฮักป้าตัวเนี้ยสบายมาก เพราะว่าหนึ่งสายเขาหนาเขามี เป็น ตรงนี้ เป็นโฟมอ่ะใช่ ใช่สำหรับใครแบบไปเที่ยวเมืองนอก เดินนานต้องอุ้มนานๆหรือลูกตัวหนักหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยซัพพอร์ตดีมากๆ พรีเมียม พรี เลย เมียมแล้วก็สามารถถอดใช้แค่เป็นฮิปตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วที่สำคัญที่ชอบอันนี้คือ นี่คือเป็นผ้าที่ถอดไปซักได้แล้วเป็นผ้านุ่มซับน้ำลาย แล้วก็ใช่เพราะว่ามันจะไม่เสียดสีเนี่ยแกะได้หมดเลยไปซักแล้วก็มันนุ่มไม่ทำให้ผิวลูกระคายเคืองฮักป้าอันนี้เลิศ สำหรับเบนเป็นว่าคินโตอีกหน่อย จะใช้อันเนี้ยจะสบาย ประมาณ11,000เหมือนกัน 11,000ตัวที่ใช้ บ่อยที่ เยอะ สุด บ่อยที่สุดจริง ๆ คืออันนี้Ergo Baby อันนี้เป็นรุ่น Omni 360อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ใช้บ่อยจริง ๆ จริง ๆอ่ะพอมันม้วนอ่ะมันก็ถือว่าแบบพกพาง่ายแหละ มันก็เล็กแล้วก็มันไม่ได้มีโครงอะไรที่เป็นตัวแข็งเป็นฟิก มันก็ค่อนข้างแบบ flexible ยืดหยุ่นไอ้ตรงที่ติดเมื่อกี้คือตรงช่วงขา อันเนี้ยมันเป็นผ้า เพราะฉะนั้นมันไม่มีฐานฟิกอะไรเลยเนี่ยอย่างตรงเนี้ยพอมันโค้งแล้วมันก็จะแบบรัดตรงช้อนตูดพอดีใช่อย่างเงี้ย มันอันนี้มันปรับได้ อันนี้เป็นเด็กเล็กเนี่ยศูนย์จุดได้เกิดขึ้นมา พอเขาโตขึ้นเราก็ขยับออกให้มันกว้างขึ้น ใช่จ้ะแล้วคือนี่ไงเขาก็จะบอกว่าลูกกี่เซนแล้วก็ปรับออกแล้วมันจะมีฟีลแบบแอร์ถ้าแอร์คนเดียวใช่ปะแอร์ไม่อยากรัดทั้งตัวอย่างเงี้ยแอร์ก็จะปล่อยข้างเดียวแล้วก็อุ้มเขาข้างเดียวแล้วเขาก็ปล่อยอย่างเงี้ย เป็นท่าแบบนี้ เป็นท่าก็ได้หรือนอนก็มันก็คือ adjust ได้หมดคือจริงๆอะมันทำได้กับทุกอัน แต่ Elgo Baby คือเขาเป็นยี่ห้อแบบ ชื่อดังอยู่แล้วของ ใช่ Baby Carrier ของอเมริกา นี่น่าจะประมาณ12,000กว่า ซึ่งใช้ได้จนโตเหมือนกัน ๆโตเลยใช่ ชอบอันนี้ณตอนนี้นะ จริง ๆ อยากชอบอันนี้ อยากชอบอันนี้ สี อยาก ด้วย ชอบอันนี้ ด้วยสีแต่ว่า สไฟสีดำ ไอ้นี่แบบน้ำหนักเบา มันก็ไม่ร้อนด้วยฟังก์ชันอัน ไม่ เนี้ย อึด ค อั ร ด บ อันสุดท้าย อันเนี้ยสำหรับคุณแม่สายแฟชั่น อันนี้ของ Artie Pop Artie Pop ใช่ ได้เป็นของขวัญ เป็นของขวัญ แพร ของ ซื้อ ขวัญเพื่อนสนิทแอร์ซื้อมา อันนี้เป็นผ้า ให้ ล้วนเลย แอลว่าคินใช้ได้ ไม่มี แล้ว โครง แอลว่าคินใช้ได้แล้วเว้ย ยังไม่เคยใช้เลย โอ้ย เพราะว่าอาจจะลายเกินไปสำหรับคุณพ่อ มันไม่ใช่สำหรับเธอค่ะ ใช่ไง แต่ตอนเป็นอุ้มเป็นเลยไม่ได้ใช้โอ้ มันมีหลายผ้ามันมีหลายลาย อันเนี้ยมันคือสำหรับคุณแม่ใส่แฟร์100%ซึ่งแพงมาก 360 ปอนด์ก็15,000 คือจะไม่มีแบบว่า อุ้ยแล้วมันผ้ามันดีระบายอากาศมีฟังก์ชัน ไม่มี นุ่มนี่แบบไม่ อันนี้เน้นว่า ก็คืออันนี้คือแฟชั่น เราเดิน ลย ออกจากบ้านมันคือแฟชั่น คือมันยิงอ่านไอเยอะมากเลยแล้วไออยากได้มากอยากได้มากเพราะมันสวยมากมันมีหลายลายมีถึง700เหรียญมีเป็นแบบเป็นพันเหรียญก็มี แต่เพื่อนก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญ ทั้งหมด6ชิ้น อันนี้ยังไม่ได้ใช้เพราะเหมือนตอนนั้นใช้แล้วเหมือนตอนนั้นคินตัวเล็กมากแล้วคินขาแหกมาก แต่จริงๆตอนนี้น่าจะได้แล้วเนี่ยแม่พร้อมแล้วเป็นสายแฟร์ ถ้าคุณเบนอาจจะได้ใช้อันนี้ในอนาคตก็เป็นได้ อาจจะแฟร์เกินไป ถ้าฉันหยิบอันนี้ไป เธอก็ต้องเอาอันนี้ ไหน ไป ก็หยิบอันนี้ไป ถ้ามันจะคนละอันเลยเหรอ ก็เลยคิดว่าเราด้วยความที่เรามีเยอะ เราก็คิดว่าเบนเอาไปอันหนึ่งพี่เนตอันหนึ่งแล้วก็แบบไม่ต้องถอดไง ก็ยกลูกคุณปู่อาถือไปคนละอันเลย ไม่แต่พวกเนี้ยมันคือของที่แบบคนรีวิวแล้วว่าดี คือมันมีแคริเออร์ในตลาดหลายยี่ห้อหลายแบบมากพวกเนี้ยคือแบบดีทุกอัน แต่แค่แบบจังหวะความขนาดตัวน้องแต่ละอันมันก็แบบผัดเปลี่ยนกันไป แล้วก็ความชอบของแต่ละคนด้วย ใช่ ซึ่งเบนเลือกอันไหนคะอันที่เขียวๆ เบนชอบอันนี้ ชอบอันนี้ เบนชอบอันนี้เหี่ยวๆชื่อดังElgo Baby เออ เบนบอก ไม่เอาอ่ะต่อไปของ ที่ ที่ ภาคภูมิใจที่สุด ภาค นะ ภูมิใจแอบสักไม่มันคือ
มันคือตอนไหนรู้ป่ะตอนที่เรายังต้องแบบนี่ปั๊มนมตอนกลางคืนแล้วก็ป้อนนมตอนกลางคืนแล้วมันจะมีช่วงแบบต้องทำให้ตัวเองตื่นอ่ะนั่นก็คือไถช้อปปิ้งโอ้ยช่วง2 เดือนแรกเอฟของกันเยอะมากนะให้เราก็ของชิ้นเล็กๆไม่ค่อยเจอตามสไตล์แล้วก็ไปเจออันนี้มันคือยิ่งมันเป็นเป้แหละแต่ว่า อะไรมันคือเป้มันใส่ของได้เยอะหรือเปล่า มันไม่ได้ขายว่าเป็นเป้ใส่ของชื่อ Mini Me's ใช่ป่าวะอันนี้ป่าวะ Mini Me มินิเมสป่ะ Minimize ป่ะ มินิไมส์ Minimize แต่เป็นของจากนอร์เวย์มันไม่ใช่เป้ธรรมดา มันนึกภาพว่าเราไปเที่ยวไปกับลูกใช่ไหมมันต้องมีจังหวะแบบเอ้ยเอาลูกขี่คอทีนี้ถ้าลูกขี่คอธรรมดาลูกมันเอ็นตกอันตราย แล้วคือประเด็นคือพ่อสูงเท่าไหร่ อันนั้นลืมคิด แต่มันคือภาพว่า จะขี่คอ ไอ้ ไป ตัว ไหน เนี้ย เอ่ย สมมุติเรามีของเราสะพายเป้ใช่ไหมแล้วให้ลูกนั่งข้างบนมันเป็นเก้าอี้ตั้งขึ้นมาที่ต่อกับตัว ประกอบเป็นไหม ไม่เป็น นี่มันจะมีอย่างนี้เข้ามาข้างในยังไงวะใช่ นี่ ใช่ อย่างงี้ คือ shoulder นี่ carrier จ้า นี่ นี่จ้า มันล้ำป่ะ ได้ไงเราได้อ่ะ ไม่ก็นี่ไงลูกก็จะแบบ ลูกใส่เลย ข้าไป ใส่เลย นี่ไงก็คือเป็นฟิลลิ่งนี้ เป็นอันนี้เอาลู แล้ ก วล็อก อยู่ ยัง ข้าง ไง หลัง ล็อกยังไงอ่ะ ล็อกยังไง แล้วมันเซฟไหมเนี่ย เซฟดิ มันก็หลุดออกไปดิ ไม่แต่เนี้ยมันจะพ่วงกับไอ้ตัวนี้ มันจะล็อกกับตัว ก็ยังไง ตัวสะพาย ทำเลย สะพายหลัง แล้วก็เอาเลเป้ไว้ในนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ล็อกนี่แหละ นี่ไง อ๋อเขามีที่ล็อกขาลูกด้วยเว้ยดูนี่ดิ ใช่นี่ไง เขามีที่ล็อกขา เนี่ย ลูก ไอ้เนี่ยล็อกขาลูกล็อกอย่างนี้ลูกก็จะนั่งแล้วลูกเหมือนเล่นพาราชูตลอดใช่ลูกขับอยู่ เฮ้ยนี่ลูกนั่งได้แล้วนะ หรอ ทำไมเหนอ ใช่แล้วก็ จะได้ใช้ไหมเนอะ อะไร เพื่อให้บอกว่าคุ้มค่ากับราคาคือนอกจากใช้นี้ใช่ไหมสมมติเราไปร้านอาหาร ล็อกเก้าอี้สวมไปบนเก้าอี้ แล้วก็ล็อกเด็ก อ๋อ ก็คือไม่ต้องไปเอา ก็ไม่ต้องเอาใช่ก็ไม่ต้องเป็นเก้าอี้เด็ก สักพักคินขึ้นไปนั่งสูงกลัว วันก่อนมีคนทักขึ้นรถไฟนี่ปักเลยอะพอดีเลยอะป้าย คือในหัวมันแบบ ป้ายถนนอะไรเงี้ย เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่วะประมาณ13,000ประมาณนั้น คนแรกอีกแล้ว ไม่รู้อะ พาลูกไปกินต้นไม้ ยังไม่ค่อยเห็น เฮ้ยแต่ไปดิสนีย์แลนด์อย่างงี้คือเวิร์กมากเลยนะว่าดูโชว์ก่อนไปดูชิ้นอื่นขอแวะ Proudly Present เริ่มจากเชลฟ์อันนี้ คุณแม่สั่งมาแบบต้องมาประกอบเองก็เราก็เป็นแฮนดี้แมนอยู่แล้ว อยากเป็นแฮน ไขควงมาต่ออันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อวาน เขาอยากเป็นแฮนดี้แมนมาก เพิ่งเสร็จเมื่ แต่ อวาน ทำอะไรไม่ได้เลย เราก็เลยได้ชั้นหนังสือมา ตอนนี้ลูกก็จะมีรูทีนว่าก่อนนอนเราจะอ่านหนังสือให้ลูกมันก็มีหลายแบบจริงๆตัวที่แบบชอบใช่ปะมันจะมีพวกอย่างเงี้ยเป็นแบบพิกาบูเป็นพ็อปอัพแต่ละหน้ามันจะมีแบบอย่างเงี้ยคำพูดเรื่องเล่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากมันจะแบบ ก็เป็นสี เป็นสีใช่ อันเนี้ยคินจะชอบ แล้วก็มีแบบพวกอันนี้เป็นเสียงมีเสียงได้กดแบบเสียงแมวเสียงอะไรพวกเนี้ยตามหน้าแต่ละอันใช่ พ่อจะเล่าเป็นคนเล่าใช่ไหม ใช่คุณแม่ตอนอยู่ตอนกลางวันเขาก็จะเล่าคุณแม่ก็จะซื้อหนังสือ พวกนี้คือคุณแม่ซื้อมาหมดเลย เรามีหน้าที่เลือกมาอ่านอย่างเดียวใช่ไหมมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย ส่วนมากเราเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ชอบภาษาอังกฤษอ่ะเพราะว่ามันจะมีแบบนิทานอีสปอ่ะคือจริงๆอันนี้ดีที่มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษในเรื่องเดียวกันแล้วก็จะเป็นเรื่องสั้นๆใช่ป่ะเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเราก็แบบมานั่งอ่านไปอ่านมาตอนจบมันจะมีแบบคำสอนอ่ะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แล้วเราก็แบบไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำสอนของเรื่องเนี้ยเราอ่านไปแล้วก็แบบไม่ใช่นะคินใช่แบบคือมันอาจจะเป็นเจเนอเรชันก่อนคำสอนเป็นเจเนอเรชันก่อนใช่ซึ่งของเราอ่ะพอเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนใช่ป่ะคำสอนพวกนี้เราก็แบบมันก็ไม่ใช่ไม่เชิง ซึ่งเราก็จะบอกลูกว่า ไม่ใช่นะคินก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าประมาณนี้ต่อไปชิ้นต่อไปสำหรับสาย travel สายเดินทางตอนนั้นเราไปต่างจังหวัดมั้งแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีเตียงเด็กหรือเปล่าเราก็เลยไปเสิร์ชมาว่ามันมีแบบ
เขาเรียกว่า travel cot ที่หิ้วไปประกอบเองได้ เตียงเป็นเปลเด็กนี่แหละก็เลยเลือกอันนี้มายี่ห้อ Silver Cross สำหรับเบนว่ามันพกพาง่าย ตอนนั้นน่ะพยายามที่ดูรีวิวคือไม่กิ๊กก๊อกเกินไปถึงแบบกระแทกอะไรหน่อยแล้วแบบคว่ำมาแล้วก็แบบกลัวแต่มีอย่างเงี้ยมันพับเก็บปุ๊บ เหมือนการเต็นท์ ใช่มันเหมือนอารมณ์เหมือนกางเต็นท์ไม่ก็เนี่ยโครงแล้วมันค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็จะเป็นแบบแผ่นอย่างเงี้ยเป็นแผ่นรองแล้วติดแผ่นตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็มีเบาะปูแล้วเด็กก็นอนได้เลยเด็กเล็กความสูงมันจะประมาณนี้ใช่ไหมเขาก็จะนอนแล้วก็แบบอุ้มง่ายแต่มันก็จะแคบหน่อยพอโตหน่อยนี้เราดึงไอ้แผ่นเนี้ยออกมาได้แล้วก็เหลือแค่ตรงนี้ปูข้างล่างแล้วเราเปิดช่องนี้ได้ก็แบบเล่นคานเข้าออกแล้วก็เป็นคอกนอนของเขาอันนี้มันเป็นซิปเป็นระบบซิปก็สำหรับเด็กเล็กเนี่ยมันก็จะเป็นเลเยอร์แบบนี้ ลูก2 คนแล้วก็วางอยู่ข้างลูกไป แล้วก็ไอ้แผ่นข้างล่างแล้วก็มาแปะข้างบนแทนต้องเก็บให้ดูด้วยใช่ไหมรีวิวเก็บแล้วก็ถอดปึ๊บ นี่มันง่ายเนาะจริงแล้วอ่ะ ใช่ แม่ให้ทำได้ ไม่ทำได้แต่ไม่ทำก็ประมาณนี้แหละ ที่รวมกี่บาทคุณพ่อ 12,500 เก็บปุ๊บจบ ดีอ่ะ ประมาณนี้ เบนบอก ของคุณพ่อก็มีแค่นี้แหละ ไม่อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากตอนนี้คือตัว Baby Brezza เป็นเครื่องชงนมผง ตอนนี้คินใกล้ 6 เดือน เราก็เริ่มผสมนมแม่กับนมผงใช่ไหมจะเริ่ม transition ประมาณนี้ทีนี้เดิมเนี่ยพ่อเราก็ต้องแบบเอากระป๋องมาชงอุ่นน้ำใช่ไหมดูอุณหภูมิชีวิตยากเราเป็นสายแกดเจ็ตมันก็ต้องเป็นตัวนี้คล้ายๆกับเครื่องชงกาแฟของเรา คือเราอะใส่ผงไว้ข้างบนใส่น้ำใช่ไหมแล้วมันก็จะมีโหมดเซตอยู่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่จำนวนนมผงที่จะต้องใส่แล้วมันมีพรีเซตติ้งด้วยว่าเราใช้นมผงยี่ห้ออะไรเพราะแต่ละอันอะความเข้มข้นหรือว่าไอปริมาณเวลาเขาบอก1พอร์ชั่นไม่เท่ากันมันก็จะมีพรีเซตติ้งให้ซึ่งตรงเนี้ยเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าคุยกับคนที่ขายนี่แหละว่าเราใช้นมยี่ห้อนี้ประมาณนี้ต้องกดเซตติ้งอะไรแล้วมันก็จะง่ายมากถึงเวลาเราคือเอาขวดมาเจาะกดแล้วก็เสร็จแค่นั้นใช่มันคือเครื่องชงกาแฟแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันอีกเลยข้อดีพวกนี้บางครั้งเราแบบอุ้มลูกใช่ไหมลูกแบบงงเงอยากกินอ่ะเราก็หนึ่งมือปุ๊บวางกดเรียบร้อยแล้วก็อุ้มป้อนลูกได้เลยราคาประมาณหมื่นหนึ่งครับยี่ห้อ Baby Brezza พอเบนเจอแบบพวกพ่อมือใหม่อ่ะเบนก็จะบอกว่าซื้อเลยคุณเอาป้ายยาคนอื่นแล้วใช่เพราะลูกตื่นทีนึงมันไม่รออ่ะมันแงเลยหิวอย่างเดียวตอนเนี้ยเบนว่าพอมันมีเป็นยุคแกดเจ็ตยุคไอทีใช่ป่ะอะไรที่มันแบบช่วยเวลาได้แบบนาที2 นาทีเบนว่ามันคุ้มซื้อเถอะครับรอดูลิงก์คุณแม่ตะโกนมาบอกว่าถ้าใช้โค้ดบางครั้งราคามันมีลดลงกว่านี้อีกก็ตามลิงก์ฝั่งนู้นก็เอนเตอร์เทนลูกไป อันนี้คือแกดเจ็ตที่ proudly present ที่สุดเป็นตัวแรกที่ซื้อมาว่าตอนนั้นเหมือนถามรุ่นพี่ว่าพอมีลูกมันต้องมีซื้ออะไรบ้างเขาบอกมีมอนิเตอร์หรือยังเพราะแบบเรากะว่าเราไม่ได้นอนห้องเดียวกับลูกเพราะฉะนั้นมันต้องดูผ่านมอนิเตอร์พี่ก็เลยแนะนำว่าอันเนี้ยชื่อว่า Nanit Pro เป็นเวอร์ชัน Pro แล้วถามว่าซื้อที่ไหนต้องไปที่อเมริกาโชคดีว่าตอนนั้นไปเรียนที่อเมริกา2 อาทิตย์ก็เลยสั่งล่วงหน้าเลยแล้วก็หิ้วกลับมามันมามีกล้องมีตัวเสาใช่ไหมแล้วก็มีฐานมันหนักมากมันจะอยู่ข้างหลังตอนที่ซื้อเพราะว่าคือเราเป็นสายแกดเจ็ตใช่ไหมแล้วก็แบบชอบเทคโนโลยีไอ้ตัวกล้องมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าในตัวแอปมันเป็นแอดออนได้ออโต้ให้เราเส้นเพิ่มผักเพิ่มได้หมดจ่ายตังค์เพิ่มได้
คือเบสิกอ่ะก็คือไอ้กล้องวิดีโอมันออโต้เซฟแบบลูกกลิ้งครั้งแรกอะไรเงี้ยมันออโต้เซฟให้มีเรื่องแบบนอนกี่ชั่วโมงคนมาวิสิตลูกกี่ครั้งต่อเดือนต่อคืนมันจะเห็นตอนที่แบบคนเดินเข้ามาประกบ ใช่มีมูฟเมนต์แบบ อย่างนี้เลยเหรอ ลูกขยับปั๊บมันก็จะเด้ง alert ว่าลูกตื่นนะ หรือแบบพอลูกหลับปั๊บอ่ะมันก็จะเริ่มจับเวลาว่าลูกหลับไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วอันนี้เป็นตัวเบสิกที่มาด้วย เตือนในแอป มันเตือนในแอปแล้วก็คือมันเหมือนเป็นหลอกไว้ว่ามีแอคทิวิตี้อะไรเกิดขึ้นกับลูกเราบ้างแอดออนจริงๆมันมีอุปกรณ์เสริมเช่นมันมีแผ่นเรียกว่าอะไรแบล็งเก็ตอะทับตัวผ้าห่มทับตัวมันก็จะจับการหายใจดูการหายใจลูกอะแล้วก็มีแผ่นวางไว้บนเตียงใช่ป่ะมันก็จะวัดความสูงลูกการเจริญเติบโตของลูกได้เรื่อยๆแต่พวกนี้ก็คือแอดออนหมดนะแล้วก็ในตัวแอปอะมันจะมีอีกอันนึงคืออย่างเราแบบกลัวลูกเรียกอะไรหัวแบนใช่ป่ะมันจะนับให้ว่าพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ในโพสิชันที่นอนหัวซ้ายหัวขวากี่นาทีของทั้งคืนแล้วแบ่งเป็นเนี่ยแต่อันนี้มันต้องซื้อเพิ่ม เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ที่รัดนะ เห็นป่ะเขามีเป็นอย่างนี้ด้วย อุปกรณ์เสริมใด เป็น sleeping bag มีชุดนอนนี่ค่ะเดียว ๆซึ่งมันก็จะซิงค์กันกับไอ้กล้องนี้ แล้วก็ ใช่ ที่แอป ใช่ ชื่อว่าอะไรนะคะคุณพ่อโชว์แอปหน่อย แอป นันนิด นิดเลย มันจะมีเป็นหลอกแอคทิวิตี้ให้ว่าที่ผ่านมาแบบตื่นหลับกี่โมง แล้วก็มีวิดีโอแคปเจอร์ไว้ให้เอง หรือว่าเราดูข้อมูลเช่น อย่างเงี้ยมันก็บอกว่า คิมแฮดกู๊ดไนท์ ไปนอนตั้งแต่กี่โมง ตื่นกี่โมงเนี่ยมีแบบนอนไปกี่ชั่วโมงยาวที่สุดได้กี่ชั่วโมง โอ้โหนอนยาวกว่าผู้หญิง มีคนมาแบบเหมือนอินเทอร์รับมาวิสิตกี่ครั้งมีวัดอุณหภูมิวัดความชื้น อันนี้คือตัวที่มากับเบสิกแต่พวกเนี้ยซื้อเพิ่ม แล้วเราได้มีแอดออนอะไรไปบ้างยัง เรามีแค่คือตัวแอปอ่ะมันมา default ได้ 2 คนเข้าได้ 2 คน 3-10 คนจะต้องซื้อแอดออนเพิ่ม สมมุติเราแชร์ให้แบบคุณปู่อย่างเงี้ยแล้วก็ลิมิตได้ว่าคุณปู่เล่นอะไรได้บ้าง เข้ามาดูได้อย่างเดียว พูดไม่ได้ พูดใส่ไมค์ไม่ได้ บนหน้าจอมันก็มีแบบถ่ายรูป มีพูดผ่านไมค์ได้ใช่ไหมมีเปิดไฟ แล้วก็จริงตัวที่ใช้คือ white noise ทำเสียงได้เนี่ยมีมา 4 เสียงนกเหมือนอยู่ในป่าเลยทีเดียวหรือเราก็จะไปภูเก็ตใช่ไหมอันนี้เป็น white noise ธรรมดา นี่คือเสียงอะไรอ่ะ white noise ธรรมดา ไว้น้อยคือ เหมือนเสียงคลื่นสแตติกอะ ทีวีซ่า ซึ่งเด็กเขาชอบเหรอ ใช่ จะมีเสียงลม อันนี้เสียงลม แต่จริงๆมัน โดยผู้ใช้จริง เสียงอะไรอุ้ยเสียงอะไรลูก คินจ้ะคินหาอุ้ยเสียงอะไร คินบอกยังไม่ถึงเวลานอนผมครับ ราคา ที่ตอนเบนที่มา ด้วยเรทเงินตอนนั้น พูดไปชอบว่าเมียซื้อของเยอะบอกเขาไป ราคาน่าจะประมาณ 4-500 เหรียญเดี๋ยวเปิดเมลเพื่อคอนเฟิร์มคอนเวิร์ตเป็นเงินไทย 16,000 อ๋อแต่โอเค ไม่แต่ว่าตัวพอไปเทียบกับกล้องอันอื่นอะสิ่งที่เห็นชัดคือภาพแม่งชัดมาก อันนี้ก็คือเวิร์กสุด เวิร์กสุดไม่รู้แต่ยังไม่เคยใช้อันอื่น มีเคยลองแบบอันที่เอาไปทราเวลนิดหน่อยก็รู้สึกว่าคุณภาพภาพ หรือว่าไอ้ตัวแอปอะมันก็ใช้ยากไงอันเนี้ยเป็นว่ามันแบบใช้ง่าย อย่างที่บอกตอนเป็นซื้อมามันยังไม่เข้าไทยมันต้องหิ้วมาอย่างเดียวแต่ว่าได้ข่าวว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวมันจะมีคนเอาเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวดีเทลเดี๋ยวทีมงานจะแปะไว้ข้างล่างให้นะครับ ก็ไปติดตามแล้วไปซื้อลองมาเล่นดูได้ แล้วก็เป็นลิงก์ affiliate ลิงพามาโชว์สเตชันการทำกาแฟของพ่อต้องเล่าว่าเริ่มทำกาแฟตั้งแต่ช่วงโควิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีอุปกรณ์งอกขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆคือเริ่มเครื่องนี้ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนกินกาแฟเหมือนเราไปร้านกาแฟเราอยากกินแบบอเมริกาโน่เพราะนั้นคือเม็ดสดก็เลยเกิดเครื่องนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตยากมากกว่ามันจะเสร็จแล้วก็มาเจอตัวนี้มันเป็นแคปซูลอะเพราะว่าง่ายก็คือมาถึงปั๊บเปิดใส่พอร์ตแล้วก็กินแต่ตัวเนี้ยเพิ่งได้มาจริงๆแล้วช่วงโควิดตอนอยู่บ้านพอมันมีเวลาทำกาแฟมันจะชอบทำไอ้ที่เป็นฟิลเตอร์คอฟฟี่บดเม็ดใช่มาชั่งน้ำหนักบดเม็ดแล้วก็ตวงน้ำค่อยๆหยอดน้ำทำได้อยู่แค่ช่วงเดียวตอนหลังแบบ
อยากรีบกินกาแฟก่อนออกจากบ้านแล้วอันนั้นแบบ15 นาทีก็เลยแบบหยุดการทำฟิลเตอร์คอฟฟี่ไปจริงๆอุปกรณ์เต็มตู้เลยแล้วก็เพิ่งได้ตัวนี้มามันชื่อ X Bloom คือมันเอาเทคโนโลยีมาทำฟิลเตอร์คอฟฟี่ให้เราอยู่ข้างในมีหมดตั้งแต่ตัวช่างน้ำหนักตัวบดตัวดริปน้ำ แล้วมันลิงก์กับแอปมือถือเดี๋ยวเปิดแอปให้ดูอ่ะนี่มีแอปมันเซตได้ตั้งแต่ว่าจะบดเม็ดกาแฟละเอียดขนาดไหนหรือว่าแบบน้ำร้อนขนาดไหนก็มันมีพรีเซตไว้ว่าจะเทกี่รอบ ถ้าเป็นพวกฟิลเตอร์กาแฟมันจะมีว่าแบบ3 รอบต้นเยอะต้นน้อยปลายเยอะปลายน้อยมัน impact รสชาติของกาแฟ พวกที่ไม่ฟิลเตอร์กาแฟจะไม่รู้เรื่องไม่แต่นี้มันมีนี้ด้วยมันมีเป็นแบบตวงมาให้เลยเม็ดกาแฟตวงมาอันนี้เป็นเม็ดสด เม็ดที่ยังไม่ได้กลาย ใช่เนี่ยเป็นเม็ดสดเลยมันมาเป็นเม็ดอย่างนี้เลยหรือว่าเรามีเม็ดกาแฟอยู่แล้วก็ใช้แบบนั้นได้แล้วก็มีแค่กระดาษฟิลเตอร์แล้วก็มีตัวนี้เดี๋ยวต้องโชว์ดูคือในข้างหลังเราใส่น้ำอยู่แล้วอันนี้คือช่องใส่เม็ดกาแฟแล้วก็แค่เทเข้าไปสิ่งที่เราทำคือใส่ตัวฟิลเตอร์ไว้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีตัวล็อกเป็นแบบแม่เหล็กตรงนี้ล็อกตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยเราเล่นจากแอปได้เลยว้าว สมมุติเราเอา4 ครั้งใช่ป่ะมันก็จะบอกว่าน้ำเท4 ครั้งจำนวนเท่าไหร่4 ครั้งอันแรกคือ15 วิ45 มิลลิลิตรเดี๋ยวกดเริ่มให้ดูอันนี้ proudly present มาก พร้อมๆกันค่ะ โอ้ว้าวเนื้อเลยเหรอว้าวคิด Amazing ก็คือแบบนอนอยู่บนเตียง เนี่ยพอมันเสร็จ จากบนเตียงได้ปะ ไม่ได้เนี่ย เมื่อกี้บดกาแฟครับ เมื่อกี้บดกาแฟตอนนี้ก็เริ่มเทน้ำแล้วสังเกตว่ามันไม่ได้เทตรงมันเทอย่างนี้เทวน เหมือนกาเลย เหมือนเทจากกาใช่ไหมนี่เขย่าด้วยเราก็ไม่ต้องชงกาแฟฟิลเตอร์เองอีกต่อไปชีวิตเราก็จะง่ายมากก็จะได้เป็นกาแฟดริปได้กลิ่นกาแฟใช่ไหมครับอันนี้คือเทคโนโลยีสำหรับสายกาแฟเนี่ยอันนี้มันมากับกล่องมันก็จะมีการ์ดอันนี้มาให้สมมุติเราไม่ได้โหลดแอปอันนี้มันก็คือสูตรเท3 ครั้งแล้วก็เราแตะปุ๊บแล้วมันก็จะเซตคอนฟิกมาเป็นเท3 ครั้งอย่างนี้มีหุ่นยนต์มาดริปให้คือในแอปสมมติคนชอบดริปอยู่แล้วใช่ป่ะมีสูตรที่แบบไม่อยากทำตามเนี้ยเราก็เซตสูตรของเราเองได้แล้วเราไม่ต้องคลีนอันเนี้ย ไม่ต้องคลีนด้วย คือปกติที่บดใช่ป่ะบดเสร็จมันต้องมานั่งคลีนไอเนี่ยมันบดหมดเกลี้ยงตามน้ำหนักที่เราใส่ลงไปเลยราคาเท่าไหร่นะคะ 28,500 สำหรับ full set หาซื้อได้ที่ไหนคะคุณพ่อ หาซื้อได้จริงๆคนที่เอาเข้ามาคือคาซาลาแปงร้านกาแฟคาซาลาแปงใช่ก็เข้าใจว่าที่ร้านเราก็จะสามารถดูตรงนี้ได้หรือเข้าดูไปในเว็บไซต์ได้ X Bloom เอาหมื่นแล้วไง แปะไว้ก่อนเผื่อได้ ประมาณนี้สำหรับเรียกว่าแกดเจ็ตที่เป็นของที่แบบเรามองว่าจำเป็นแล้วกันสำหรับตอนนี้คินก็ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับก็จริงๆสนใจไหนเราแปะพวกลิงก์แนะนำไว้หมดแล้วเนาะในเพจนี้นะครับก็ของชิ้นต่อไป เป็นว่าบิ๊กไอเทมมันน่าจะครบประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้มันจะเริ่มมีโจทย์ว่าเราจะเริ่มพาลูกไปเที่ยวไปเดินทางงั้นตัวที่ยังไม่โดนคือกล้องพกพาซึ่งตัวนานิดของเราจริงๆมันมีตัว Travel Pack ด้วยที่กำลังจะเข้าไทยปั๊บเราก็จะต้องไปอาจจะต้องไปอัปเกรดอุปกรณ์เล็กน้อยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามเรายังไงพ่อถ้าคนติดตามคนไลค์คนดูเยอะๆเราก็จะค่อยๆยึดพื้นที่ยังไงแม่ไปเรื่อยๆระหว่างนี้เดี๋ยวคุณพ่อก็จะไปคอยดูว่ามันมีของอะไรใหม่ๆที่เราจะแอบลักลอบเข้ามาในบ้านมารีวิวได้บ้างนะครับแล้วก็ไม่บอกคุณแม่ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง Erin ยุคตทัศน์ Official ครับส่วนคอมเมนต์ฟีดแบ็กอยากได้มากนะครับเราจะได้มายึดช่องอย่างเต็มตัวนะครับยังไงวันนี้ขอปิดประมาณนี้นะครับบ๊ายบายครับ
โอ้ ออกกัน ไม่อึแล้วเย้ดีใจ